สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ Ideal Group Channel ของเราเหมือนเดิมนะคะวันนี้พี่อ้อยจะมาพูดถึงเส้นทางที่เราได้ไปสำรวจสปป.ลาวมาค่ะช่วงกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมานะคะต่อจาก EP 55วันนี้เราจะเดินทางจากหลวงพระบางไปวังเวียงระยะทางทั้งหมด184กิโลเมตรเส้นที่เราจะเดินทางก็คือจะผ่านเมืองนานนะคะผ่านเมืองกาสีหรือก็คือเส้นผูเก้าหลักเพื่อที่จะเข้าไปสู่ปลายทางที่วังเวียงเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางที่รถบรรทุกทุกชนิดเนี่ยนะคะใช้กันเพราะว่าเป็นเส้นทางที่สั้นที่สุดแต่ก็เป็นเส้นทางที่อันตรายที่สุดเช่นกันค่ะเพราะว่าเส้นทางไม่ได้ราบเรียบอย่างที่เราเห็นผ่านๆมาจะโหดแค่ไหนไปรับชมกันค่ะเช้าวันที่18กันยายนเราออกเดินทางจากหลวงพระบางนะคะเพื่อที่จะมุ่งหน้าสู่เมืองเงินเลี้ยวขวาเข้าถนนหมายเลข4แล้วก็ตรงยาวๆไปอย่างเดียวจนถึงทางแยกเข้าถนนหมายเลข 4C หรือเส้นเมืองนานกาสีพอถึงกาสีก็จะเลี้ยวขวาเข้าถนนหมายเลข13เพื่อที่จะสามารถตรงไปที่วังเวียงได้ตรงจุดนี้จะเห็นได้ว่าเส้นทางสวยมากๆอารมณ์ประมาณสวิตเซอร์แลนด์เลยสภาพทางก็จะเป็นหินเป็นหลุมตลอดเวลาและที่แน่นอนก็คือความสูงชันเนื่องจากว่าเป็นเส้นทางลัดอย่าลืมนะคะที่เตือนกันก็คือเช็คสภาพรถสภาพคนขับให้พร้อมเพื่อที่จะออกเดินทางกันค่ะเมื่อเราเดินทางมาถึงที่ภูเก้าหลักจะมีจุดเช็คพอยต์อยู่จุดหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นร้านกาแฟภูหลวงจุดนี้จะมีวิวที่สวยงามมากมีหมอกให้ชมเราเดินทางออกจากจุดพักรถมานะคะก็คือร้านกาแฟตรงข้างบนที่ภูเก้าหลักเราจะเลิกเข้าสู่โหมดของถนนที่ค่อนข้างจะโหดนิดนึงจะสังเกตได้ว่าจะมีรถใหญ่ใช้กันค่อนข้างเยอะรวมทั้งรถของท้องถิ่นด้วยขับมาได้สักพักหนึ่งเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นอยู่ทางขวาที่เป็นเหวเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลคือพนักงานขับรถที่จอดรอรถลากเพื่อที่จะให้ขึ้นไปสู่ภูเก้าหลักได้เพราะว่าแต่ละคันก็บรรทุกกันมาเต็มอัตราศึกทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเขาจะจอดรอกันอยู่เพราะว่าทางค่อนข้างสูงชันซึ่งอาจจะติดลมได้ทางขึ้นก็ว่าโหดแล้วทางลงก็โหดพอๆกันเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะตะขอลากรถเชือกลากห่วงโอเมก้าต้องเตรียมให้พร้อมค่ะและคนขับก็ต้องชำนาญและรู้วิธีการใช้ดิฟล็อกด้วยและต้องเข้าใจรถของตัวเองอย่างละเอียดไปมาเรื่อยๆเนี่ยรถยังพอไปได้จนกระทั่งมาถึงจุดหนึ่งเราก็พบกระบะขับ1คันเนี่ยนะคะที่เราได้มีโอกาสเข้าไปช่วยเหลือเพราะว่าของเขาไม่สามารถจะเดินทางต่อได้เนื่องจากว่าติดลมก็เลยใช้วินช์ลากเขาขึ้นมาแล้วก็ให้เขาจอดรอข้างๆเพราะว่าคลัตช์ไหม้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถเดินทางต่อได้สักระยะหนึ่งนะคะจะสังเกตได้ว่าข้างหลังจะเห็นแบ็คโฮกำลังลากรถ22ล้อขึ้นมาอย่างทุลักทุเลเพราะทางค่อนข้างโหดรถพี่ใหญ่2คันที่แซงเราไปเนี่ยที่เห็นเนี่ยก็ไม่ใช่ผ้าเบรกไหม้ด้วยแต่เป็นควันจากสายท่อน้ำที่ต่อลงมาเพื่อฉีดน้ำเบรกสำหรับขาลงเพื่อป้องกันเบรกไหม้แต่ละคันก็บรรทุกกันมาหนักๆทั้งนั้นถามว่ามาได้ไหมมาได้ค่ะทางลัดขอใช้ทักษะของพขร.ด้วยเยอะๆเลยทีเดียวแล้วก็พี่ใหญ่คันแดงที่เขาวิ่งสวนไปทางเลนขวาเนี่ยก็คือเขาไม่อยากจะมาติดลมทางเลนซ้ายนี่เองเราก็เลยเปิดช่องทางให้เขาไปได้โดยสะดวกตอนนี้จะเป็นทางลงเขานะคะประมาณ9กิโลขณะที่เราลงเนี่ยเราก็จะเห็นรถที่วิ่งสวนขึ้นอย่างรถคันสีน้ำเงินเนี่ยเขาต้องถอยหลังเข้าไปตั้งหลักใหม่ถนนก็เท่าที่เห็นก็คือจะเป็นหลุมเป็นบ่อนะคะคำว่าทางลัดบางทีเนี่ยอาจจะด้วยระยะทางเส้นทางเนี่ยจะดูลัดก็จริงแต่ว่าการใช้เวลาในการเดินทางเนี่ยค่อนข้างมากเลยทีเดียวพอเราลงมาได้ก็จะเห็นถนนที่ราบเรียบคนละอารมณ์กันเลยได้ชมวิวสองข้างทางเป็นการพักผ่อนสายตานะคะระหว่างทางจากตรงนี้ไปเราก็จะผ่านจุดพักรถที่ว่าจะมีร้านค้าเนี่ยทางพนักงานขับรถก็สามารถจอดแล้วก็หาอาหารรับประทานเข้าห้องน้ำกันได้ค่ะวิวสองข้างทางจะเป็นวิวภูเขาที่งดงามถ้าเทียบกับเมื่อตอนที่อยู่ภูเก้าหลักนี่คนละอารมณ์กันเลยทีเดียวพอลงจากภูเรียบร้อยแล้วก็เดินทางกันต่อนะคะระยะทางก็เหลืออีก80กิโลเมตรอาจจะดูไม่เยอะแต่เนื่องจากทำความเร็วไม่ได้เลยมันก็ใช้เวลาพอสมควรจากที่เห็นทั้งด้านซ้ายและด้านขวาทางค่อนข้างคับแคบมีหลุมบ่อให้หลบกันตลอดเวลาและก็จะมีบ้านคนอยู่ติดกับถนนเลยซึ่งก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างสูงเพราะถ้าหากเกิดอุบัติเหตุที่ลาวนี่เรื่องใหญ่มากเลยนะคะณวันที่เราออกเดินทางก็มีฝนตกไม่มากแต่ก็ตกเป็นระยะ
ถ้ารถใหญ่ต้องเดินทางมาในหน้าฝนยิ่งต้องระวังให้เป็นพิเศษเพราะเส้นทางจะอันตรายหนักยิ่งกว่าเดิมต่อไปจะเป็นทางลงเขายาวๆกันเลยนะคะ7กิโลเพราะฉะนั้นเขาจะมีป้ายเตือนอยู่ตลอดว่าให้ใช้เกียร์ต่ำสำหรับรถหนักเนี่ยนะคะถ้าสมมติว่าไม่อยากจะใช้เส้นทางภูเก้าหลักที่ค่อนข้างสูงชันอาจจะไม่มั่นใจในสมรรถนะของรถหรือว่าฝีมือของพี่พนักงานขับรถก็ตามเนี่ยสามารถใช้อีกเส้นทางหนึ่งได้ซึ่งค่อนข้างจะไกลกว่านะคะนั่นก็คือเส้นทางที่ไปเมืองคูนนั่นเองค่ะจากหลวงพ่อบางเราใช้เส้นทางที่จะเข้าทางเมืองคูนตรงนั้นแทนซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะเป็นทางที่ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นทางราบเรียบนะคะก็จะเป็นทางที่ใช้ระยะเวลานานกว่าเท่านั้นเองโอเคค่ะเราเดินทางเข้ามาถึงวังเวียงกันแล้วนะคะในที่สุดเราออกเดินทางกันตั้งแต่8 นาฬิกาเมื่อเช้ามาถึงที่นี่ก็14 นาฬิกาค่ะราวๆ6 ชั่วโมงนะคะแล้วถ้าเป็นรถใหญ่เนี่ยก็ต้องบวกเวลาเพิ่มเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นแล้วการจะขนส่งสินค้าหรือมีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางผ่านเส้นทางนี้ขอให้พร้อมในทุกๆด้านทั้งคนอุปกรณ์รถและที่สำคัญคือเวลาค่ะเป็นยังไงบ้างคะเห็นเส้นทางที่เราไปสำรวจกันมาหวังว่าทุกท่านคงจะชอบแล้วก็หากมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถทิ้งไว้ใต้คลิปอันนี้ได้เลยค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามชมกันแล้วก็คลิปหน้าค่ะเราจะเส้นทางที่ตะกี้ที่เราเห็นว่าภูเก้าหลักหรือว่าโหดนะคะคลิปต่อไปค่ะของจริงค่ะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะและอย่าลืม Subscribe ให้พวกเราด้วยค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ